สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ตอนที่2ของ JP on the Go ใน Dolomite นะคะตอนนี้เดี๋ยวเราจะพาคุณเดินทางจากฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออกค่ะไปเก็บไฮไลท์ไปเก็บแลนด์มาร์คสวยๆอีกเพียบเลยนะคะแล้วก็ที่สำคัญช่วยไปเป็นกำลังใจให้เราเดิน Trekking Hiking ยาวที่สุดในชีวิตนะคะที่ Tresemme แล้วมาดูซิว่าเราจะไปได้ไกลแค่ไหนนะคะกับ Dolomite ตะวันออกอยากบอกว่าฟินนะคะเช้าวันที่4ของการเดินทางเราอยู่กันที่โบอพาร์ตเมนต์ใกล้ๆกับเมืองออติเซนะคะใครยังไม่ได้ดูคลิปที่แล้วที่เป็นโดโลไมต์ฝั่งตะวันตกนะสวยมากๆนะอย่าพลาดค่ะไปดูกันวันนี้เดี๋ยวเราเติมพลังด้วยอาหารเช้าแล้วก็จะออกเดินทางข้ามจากฝั่งตะวันตกไปฝั่งตะวันออกกันค่ะเส้นทางที่เราจะเดินทางไปยังเมือง Cortina d'Ampezzo ค่ะที่เป็นเมืองหลักฝั่งตะวันออกเนี่ยมันจะมีเส้นเหนือกับเส้นใต้นะจะเห็นว่าเส้นเหนือมันจะใช้เวลาประมาณ1ชั่วโมงครึ่งสั้นกว่าเส้นใต้นิดหน่อยครั้งนี้เราก็เลยจะเดินทางผ่านทางเส้นเหนือก่อนแล้วเดี๋ยวพอขากลับย้อนกลับแล้วค่อยผ่านทางเส้นใต้ค่ะตามเส้นทางเนี่ยมันก็จะมีพาโซที่สวยงามต่างๆนะคะอย่างเส้นเหนือที่เราเลือกก็จะมีพาโซกานินาเป็นจุดหมายแรกที่เราจะไปกัน เส้นทางการขับรถข้ามจากฝั่งตะวันออกไปตะวันตกอะไรพวกเนี้ยมันก็จะเป็นเส้นทางที่ต้องผ่านภูเขาค่ะมีทางค่อนข้างแคบเป็นแค่2เลนแล้วก็คดเคี้ยวเนาะแล้วรวมทั้งมีเพื่อนร่วมทางเยอะนะคะทั้งมอเตอร์ไซค์ทั้งจักรยานบางทีก็เป็นคนเดินด้วยก็ต้องระวังกันนิดนึงนะคะและระหว่างทางเพื่อนๆจะเจอวิวสวยที่อยากจะหยุดจอดถ่ายมากๆก็ต้องเลือกจุดจอดที่ปลอดภัยด้วยนะคะอันนี้เรียกจุดจอดเซลล่าเดลคูเล็กนะคะเดี๋ยวขึ้นชื่ออีกทีสวยอยู่วันนี้มีเมฆเยอะหน่อยนะจริงๆทางขวาเนี่ยน่าจะมียอดที่สวยอยู่เหมือนกันค่ะได้ยินเสียงเครื่องนักบิดที่คุ้นเคยนี่รู้สึกเหมือนอยู่ที่กรุงเทพเลยค่ะเรามาถึงจุดจอดหลักของ Passo Gardena หรือว่า Gardena Pass นะคะตรงนี้เนี่ยจุดนี้เราจะสามารถมองเห็นภูเขาดังๆของโดโลไมต์เนี่ยนะคะล้อมรอบตัวเราหมดเลยนะแล้วก็เราอาจจะพบเพื่อนนักปั่นระหว่างเส้นทางนี้ได้เยอะมากๆเพราะว่าเขาเป็นเหมือนจัดทัวร์นาเมนต์แข่งจักรยานกันข้ามพาสนี้ได้ทุกปีเลยค่ะทุกสิ่งกำลังสวยงามมากๆนะคะแต่พอตั้ง GPS จะไปที่ต่อไปเท่านั้นแหละเราก็เจอกับข่าวร้ายมีถนนปิดนะคะไม่สามารถไปวนขึ้นข้างบนตามแผนเดิมได้จะไปคอร์ติน่าดิแอมเพโซต้องวนลงกับ เส้นทางช่วงที่จะไปผ่าน Passo Fossarico เนี่ยปิดนะคะตามที่เราทำสีแดงให้ในแมปเดี๋ยวเราจะต้องวนกลับเสียเวลาเพิ่มขึ้นอีกประมาณชั่วโมงหนึ่งค่ะนิทานเรื่องนี้ก็สอนให้รู้ว่าเราควรจะต้องเช็ค Google Map ก่อนออกเดินทางทุกครั้งนะว่าเส้นทางเรามีปิดหรือเปล่าในโชคร้ายก็มีดีนะคะเพราะว่าวันนี้วันเดียวเนี่ยเราจะได้ขับรถผ่านพาสที่สวยงามต่างๆของโดโลไมต์เนี่ยแทบจะทุกพาสเลยค่ะพาสโซเซลล่าทางปิดเลยได้มาทางนี้ตอนแรกกะว่าจะมาขากลับขาเดียวถึงแม้ว่าวันนี้จะขับรถยาวนะคะแต่ว่าก็ค่อนข้างจะไม่ได้ง่วงนอนนะเพราะว่าทางมัน challenge คดไปคดมาแล้วก็มีเพื่อนร่วมทางเยอะที่เราต้องคอยระวังค่ะเพราะฉะนั้นคนที่จะมาขับที่โดโลไมต์เราว่าต้องมีความขับรถแข่งพอสมควรนะแล้วพอเราขับมาตรงจุดนี้นะคะเราก็มาเจอกับทะเลสาบสีฟ้าเทอร์ควอยซ์ที่สะดุดตามากๆวิวสวยมากๆเราไปเจอชื่อเขาที่หลังค่ะว่า Lago Fidayaเป็นทะเลสาบสำคัญนะเพราะเขาบอกว่าเป็นทะเลสาบที่อยู่ใต้เทือกเขา Marmolada ซึ่งถือว่าเป็น Queen of Dolomite เลยนะคะเพราะเป็นเทือกเขาที่สูงที่สุดแล้วก็มีทานน้ำแข็ง Marmolada เนี่ยที่เราเห็นขาวๆเนี่ยอยู่ทางด้านบนด้วยทะเลสาบนี้เป็น man made นะคะเป็นมนุษย์สร้างขึ้นเพราะว่าเขามีการสร้างเขื่อนกั้นเพื่อจะผลิตกระแสไฟฟ้าพลังน้ำขึ้นมาในช่วงประมาณต้นศตวรรษที่20โอ้สวงสวรรค์ขอบคุณ
เดินทางต่อมาได้สักพักนะคะกำลังโฟกัสกับเส้นทางคดเคี้ยวของโดโลไมต์ก็มีงานเข้าค่ะปวดท้องอยากจะเข้าห้องน้ำแล้วปรากฏว่าห้องน้ำหายากมากนะในป่าในเขาแบบนี้ที่จะมีห้องน้ำให้เราได้ก็คือพวกริฟูจิโอต่างๆซึ่งเราจะต้องเสียเงินเพื่อเข้านะคะหรือไปซื้ออาหารเขาเพื่อจะเข้าเราอีกทางหนึ่งก็คือเราจะไปแวะพวกห้องน้ำสาธารณะแต่ว่าห้องน้ำสาธารณะเนี่ยมีน้อยมากนะในอิตาลีรอบนี้ก็นับว่าเราโชคดีเราคิดว่าในหมู่บ้านเนี่ยมันน่าจะต้องมีแหละเพราะว่าหมู่บ้านมันค่อนข้างใหญ่น้องเราก็เก่งไปเซิร์ชเจอห้องน้ำสาธารณะเราอะกลับมาเซิร์ชใน Google Map อีกรอบไม่เจอแล้วนะคะแต่ว่าห้องน้ำเขาก็ยังเสียเงินค่าเข้า1 ยูโรอยู่ดีวันนี้เราเตรียมข้าวกลางวันมาเป็นข้าวไข่เจียวด้วยนะคะแต่ว่าหาจุดที่จะแบบปิกนิกแล้วมีห้องน้ำไม่ได้ก็เลยตัดสินใจมาจอดกินแถวเรฟูจิโอนี้นะคะแล้วก็เดี๋ยวจะเข้าไปทานขนมเข้าห้องน้ำที่นี่กันใครมาแวะที่นี่นะคะแนะนำเลยนะช็อกโกแลตร้อนอร่อยเข้มข้นไม่หวานด้วยและปรากฏว่า Refugio เนี่ยค่ะมันตั้งอยู่ใกล้กับ Passo Jau นะ Jau นี่สะกด Giau นะคะเป็น Passo ดังอันนึงแล้วเราพยายามจะออกจากคาเฟแล้วไปจอดแวะดู Passo Jau เนี่ยไม่มีที่จอดเลยนะคะ โอ้สวยมากเลยโอ้สวยมากเลย ก็เลยทำได้แค่เพียงดูวิวสวยๆเนี่ยผ่านกระจกรถนะคะเพราะว่าหาที่จอดไม่ได้เลยจริงๆเขาดังมากๆจริงๆนะตรงจุดนี้เราขับรถเดินทางกันต่อนะคะจุดหมายต่อไปของเราจริงๆคือเมือง Cortina di Ampezzo ซึ่งเป็นเมืองหลักเมืองใหญ่ในฝั่งตะวันออกของโดโลไมต์เนาะแต่ว่าวันนี้พอเราเลทจากการที่มีทางปิดไปเป็นชั่วโมงแล้วเนี่ยเราเลยไม่มีเวลาแวะเมืองนี้ค่ะก็ขับผ่านคอติน่าก็เป็นเมืองที่สวยอีกเมืองหนึ่งนะวิวสวยมากๆแล้วเดี๋ยวเราจะไปทะเลสาบชื่อดังของฝั่งนี้กันค่ะทะเลสาบไบรเอสจากการหาข้อมูลมาบางคนบอกว่าจะต้องจองที่จอดรถนะคะสำหรับทะเลสาบไบรเอสแต่ว่าเราก็เขาไม่ได้บังคับขนาดนั้นเราก็เลยลองขับเข้ามาก่อนเขามีลานจอด4ลานที่4เนี่ยเป็นลานที่ใกล้กับทะเลสาบที่สุดเลยนะวันนี้เราก็โชคดีได้ลาน4เลยค่ะวันนี้เรานั่งรถกันเกือบทั้งวันไม่มีอะไรจะรีวิวนอกจากเราค้นพบแล้วว่ายาดมที่ดีที่สุดต้องยาดมหงไทย สูตร2ค่ะ หงไทยสูตร2ด้วย แก้เมาหลดได้ดีสูตรลึกไปถึง วันนี้เราขับนานมากกว่าจะมาถึงนะคะลาโกดิบรายสกดมาแล้วเขาต้องออกเสียงแบบมีอินเนอร์นี่ ทะเลสาบแห่งนี้เนี่ยเขาได้รับฉายาว่าเป็นไข่มุกแห่งโดโลไมต์ด้วยนะคะและกิจกรรมยอดฮิตที่ใครมาก็จะต้องมาพายเรือนั่งเรือถ่ายรูปกับทะเลสาบน้ำสีเขียวมรกตแห่งนี้ใครสนใจพายเรือนะคะก็ตรงนี้เหมาลำ50 ยูโรได้โปสการ์ดด้วยคนพายกันเยอะเลยนะแต่หลังจากประชุมกันแล้วเราก็มีมติเอกฉันท์ว่าเราขอบายการพายเรือดีกว่าเพราะว่าสี่สาวไม่มีใครพายเป็นเท่าไหร่ค่ะเดี๋ยวเราจะใช้เวลาเดินรอบๆทะเลสาบนะคะจริงๆแล้วถ้าเดินครบรอบเนี่ยมีระยะทางประมาณ 3.6 กิโลเมตรแต่วันนี้เดี๋ยวเราเดินหามุมถ่ายรูปเอาเท่าที่พอใจแล้วก็จะเดินกลับกันลืมบอกอีกอย่างหนึ่งนะคะใครตั้งใจมาพายเรือเนี่ยทะเลสาบนี้จะเปิดให้พายเรือเฉพาะฤดูร้อนนะคะถ้าเป็นช่วงฤดูหนาวนี่ทะเลสาบแห่งนี้จะกลายเป็นน้ำแข็งหมดเลยด้วยนะตอนนี้3 ชั่วโมงราคา15 ยูโรนะคะถ้าหลัง5 โมงเย็นจะเหลือ10 ยูโรถ้าหลัง2 ทุ่มยิ่งถูกเข้าไปใหญ่ถ้าใครมาดูพระอาทิตย์ตกนี่ก็จะถูกหน่อยนะตู้จ่ายเงินมีแบบที่เป็นแคชอย่างเดียวกับ
เป็นแคชและการ์ดนะคะ ตู้แคชก็คนจะคิวสั้นกว่า เดี๋ยวเราจะเดินทางไปยังที่พักริมทะเลสาบมิสซูรีนาของเราค่ะ วันนี้จำได้ไหมคะว่าเราผ่านมากี่ทะเลสาบแล้วเนี่ย นี่ประมาณทะเลสาบที่ 4 ที่ 5 แล้วค่ะ คะแนนโลเคชันของโรงแรมนี้นี่เต็ม 10 ไม่หักเลยนะคะ เพราะว่ามันทั้งอยู่ริมทะเลสาบวิวสวย แล้วก็พรุ่งนี้เนี่ยเราจะเดินทางไปเทรซาเม่ขับรถได้ใกล้มากค่ะ แค่ 15 นาทีเท่านั้น ราคานี้รวมอาหารเช้านะคะ เช็คอินเขาก็จะให้ถ้ามีรถก็จะต้องถามทะเบียนรถเพื่อให้ใบไปวาง แล้วก็มาจ่ายที่โรงแรมมีห้องนอน1 ที่โอ้เล็กวิวชัดมาก เฮ้ย2 ห้องนอนแบบจริงจังโอ้นี่มีเตียง2 ชั้นด้วย เราได้อัปเกรดห้องนะคะ ตอนแรกเป็น Standard Quadruple Room น่าจะเป็นแบบ 1 ห้องนอน แล้วก็มีแค่หน้าต่าง Lake View แต่ว่าอันนี้ได้เป็น 2 ห้องนอนแล้วมีระเบียง Lake View แบบอลังพาโนรามาเลยค่ะ ใช้เวลาปรับปลื้มกับห้องแล้วก็วิวจากระเบียงห้องแล้ว เราก็ไปเดินเล่นกันนะคะ ก่อนจะไปทานอาหารเย็นกันที่ร้านแถวๆทะเลสาบนี่แหละ เป็นเซอร์เจียนต้องตัดสินใจเร็ว ช็อปเร็วช็อปเร็ว อย่าโลเล เดินให้ถึงนะคะพรุ่งนี้เดินให้ถึง พี่อะตอนแรกคิดว่าถ้าเดินถึงค่อยมาซื้อ ได้ของที่ระลึกหมวกเทรซาเม่เป็นเอาฤกษ์เอาชัยแล้วค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ต้องมีแรงเดินให้ถึงแน่นอน ร้านเราอยู่ตรงนี้นี่ไงควินส์โลคันดาไอลาโกบางคนก็คอมเพลนเรื่องการบริการ เดี๋ยวเรารอดูประสบการณ์เรา เมนูเขาจะค่อนข้างดีบอกชัดเจนมีสัญลักษณ์หมู สัญลักษณ์นมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ถ้ามีรูปเกล็ดน้ำแข็งคือเป็น frozen food มานะ อันนี้เป็นหมูทอดนะคะ สามารถเลือกได้หมูหรือไก่ก็ได้ร้านนี้ดี ปกติเรามักจะเห็นเขาเป็นเนื้อวัวกัน อันนี้เป็นลาซานญ่าหมูเช่นกัน นี่ไฮไลท์ จานนี้เป็นสเต็กเนื้อริบอายนะคะ จะสังเกตว่าอาหารอิตาลีที่ผ่านมาเนี่ยมันดูไม่ค่อยจะมีเนื้อสัตว์เท่าไหร่เลย วันนี้เราเจอเมนูถูกใจหลายอย่างเลยจัดโปรตีนหนักๆเข้ากระแสเลือดค่ะ เนื้อดีมากค่ะทุกคน นุ่ม เนียนนุ่ม วัวที่นี่ขับผ่านมา มีความสุข ดูมีความสุขแฮปปี้ลำบึก ดูน่ากิน ดูแบบ ดูโหดไปไหมบอกบัวน่ากิน อาหารที่นี่ผ่านนะสัญญาก็อร่อย อันนี้แบบถึงแม้จะแช่แข็งมาก็โอเค ก็นุ่มอ่ะ รวมแล้ว60 ยูโรนะคะ มีค่าเซอร์วิสคนละ 3 ยูโร อาหารอร่อยนะคะ แนะนำแต่ต้องอดทนนิดนึงเขาคนเยอะเขาบริการไม่ค่อยทันเท่าไหร่ ทั้งโรงแรมแล้วก็ร้านอาหารเนี่ยดูเป็นจุดมุ่งหมายหลักของคนที่เขาเตรียมจะขึ้นเทรซาเม่พรุ่งนี้ทั้งนั้นเลยนะ อรุณสวัสดิ์ค่ะ เช้าวันที่ 5 วันนี้วันดีเดย์นะ วันที่เราจะมาพิสูจน์กำลังใจและกำลังขาของเรา ในการที่จะไปเดินที่เทรซาเม่นะคะ วันนี้เปิดมาเช็คอากาศก่อนเลย ฟ้าฝนก็ดูจะเป็นใจวันนี้ไม่มีเมฆไม่มีฝนแน่นอนค่ะ ห้องอาหารเช้าที่นี่เปิดตั้งแต่ 7:30 นะคะ แล้วก็ทุกคนก็ดูเหมือนจะมาตั้งแถวรอเข้ากันตั้งแต่ 7:30 นี่แหละ เพราะว่าท่าทางทุกคนอยากจะรีบไปเดินเทรคกิ้งกันแน่ๆอาหารเช้าที่นี่ก็ดีนะคะ มีให้เลือกหลากหลาย แล้วก็ครัวซองอร่อยมาก มีหลายแบบ แล้วก็อร่อยทุกแบบเลยด้วย ดูจากห้องอาหารนะคะของโรงแรม อาหารเช้าดี วิวดีมาก
ในเขตโดโลไมท์นะคะเพื่อนๆตอนเช้าแบบเนี้ยอากาศแค่อุณหภูมิประมาณ10องศาต้นๆเนี่ยกำลังสบายดีมากๆและข้อดีอีกอย่างหนึ่งของโรงแรมนี้คือมีซูเปอร์มาร์เก็ตอยู่ข้างล่างเลยนะคะและเปิดเช้าด้วยเราสามารถไปตุนขนมแล้วก็น้ำแข็งก่อนจะไปเดินเทรซาเม่ได้เวลา 8 โมงกว่าๆเราจะออกเดินทางไปจอดรถที่ Refugio Alonso จุดเริ่มต้นของการเดินเทรคกิ้งเทรซาเม่นะคะแต่ว่าอย่าลืมนะคะอันนี้สำคัญมากก็คือเราจะต้องจองที่จอดรถไว้ล่วงหน้านะคะปีนี้เป็นปีแรกที่เขาเริ่มให้บังคับให้ต้องจองที่จอดรถล่วงหน้าในเว็บไซต์ที่ขึ้นให้ตรงนี้เขาเปิดให้จอง1 เดือนล่วงหน้าเพื่อนๆรีบจองกันนะคะถ้ารู้วันแล้วรีบจองเลยโดยเฉพาะในหน้าร้อนเพราะมันเต็มเร็วมากๆโดยเฉพาะเวลาช่วงเช้าค่ะทุกคนอยากจะมาจอดแต่เช้าและถ้ายังไม่รู้ทะเบียนรถไม่เป็นไรนะคะเราสามารถจองโดยที่ยังไม่รู้ทะเบียนรถแล้วมาอัปเดตทะเบียนรถก่อนเดินทางอย่างน้อย1 วันค่าจอดรถเนี่ย40 ยูโรสำหรับ12 ชั่วโมงอย่างเราจองไว้ 8 โมงก็แปลว่าเราสามารถจอดได้ตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 2 ทุ่มค่ะกำลังจะเข้าทาง In 21 meters ทางไปขึ้น Refugio Alonso นะคะพอเช็คบัตรอยู่ไม่รู้ใช้สแกน Hello เหมือนเขาบอกว่ามันจะเป็นระบบสแกนทะเบียนแต่ว่าก็ดูยังต้องใช้คนมาเช็คทะเบียนเรากับใบจองอยู่นะคะปิดก่อนอ่านได้แหละแต่มันช้าหน่อยใครที่จองที่จอดรถไม่ทันเนี่ยก็จะต้องหาข้อมูลพวกชัตเทิลบัสที่มันออกมาจากเมืองรอบๆเทซาเม่นะคะอันนี้ 8:40 นะคะลานจอดก็โอ้โหคนมากันเพียบแล้วรถติดนิดนึงควรจะเผื่อเวลาเดี๋ยวเราเดินไปตรงโรงแรม Refugio Alonso ก่อนน่าจะไปเข้าห้องน้ำตรงนั้นอย่าลืมนะคะเพื่อนๆระยะทาง10,000 ลี้ต้องเริ่มต้นด้วยการเข้าห้องน้ำก่อนเท่านั้นมีไดโนเสาร์เป็นสัญลักษณ์นะคะเทรลจะอยู่ทางที่ไดโนเสาร์หันหัวไปทางนั้น Let's go ค่ะทุกคนเราจะไปเทรคกิ้งเส้นทางที่เรียกว่าเป็นไอคอนของโดโลไมท์ก็ได้นะปีหนึ่งเนี่ยมีคนมาเดินเส้นทางนี้กว่า 200,000 ถึง 300,000 คนเลยนะคะอยากจะเล่าอะไรให้ฟังนิดนึงว่าเส้นทางนี้มันเป็นทั้งแรงบันดาลใจแล้วก็เป็นอุปสรรคสำคัญที่ทำให้เราคิดมากว่าเราจะมาโดโลไมท์ดีไหมเพราะว่าถ้ามาโดโลไมท์ก็ควรจะต้องได้มาเดินที่นี่แต่ร่างกายเราด้วย BMI ที่เกินของเราก็ไม่รู้ว่าเราจะเดินไหวหรือเปล่ากับระยะทาง10 กิโลเราก็เลยแบบชั่งใจอยู่นานแล้วก็สุดท้ายก็ตัดสินใจมาแล้วก็ดีใจนะคะที่ได้มาเพราะว่ามันทำให้เราหันมาฟิตร่างกายแล้วก็พยายามลดน้ำหนักในการที่จะมาซ้อมเพื่อที่จะมาเดินดูวิวสวยๆที่นี่จุดนี้คือโบสถ์แคปเพลล่านะคะแปลว่าเราเดินมาได้ประมาณ1 กิโลเมตรจาก Refugio Alonso ค่ะจุดตรงนู้นสามารถดีเทรลเดินไปได้นะคะเดินไปถ่ายวิวได้ใครมีกำลังขาไปโรดวันนี้เราเดินตามเส้นทางเทรล101นะคะจะได้ไม่หลงทางกันคอยดูป้ายเอาไว้ตรงนี้คือ Refugio พูดไม่ใช่เอาไว้อู้ Refugio Lavaredo จุดพักก่อนที่เราจะเริ่มขึ้นชันหน่อยค่ะตรงนี้นะ 2,344 เดี๋ยวเราต้องเดินซิกแซกขึ้นไปมีทางชันมากกับทางซิกแซกเราคงเลือกทางซิกแซกแต่ไกลนี่คือด้านข้างของเทเซเม่นี่เหมือนจะชันมากกว่าเดี๋ยวเราไปทางนู้นถึงตรงนี้นี่เท่าไหร่นะ1 กิโลเหรอ1 กิโล 1.8 กิโลแล้วค่ะไม่ใช่1 กิโลทางเดินในช่วงแรกเนี่ยเป็นทางราบเดินค่อนข้างสบายค่ะแต่ของจริงเนี่ยจะเริ่มจากตรงนี้ถ้าเห็นหยุดพักถ่ายคลิปนี้ไม่ใช่อะไรนะคะเป็นการอู้พักหอบก่อนไหวไหมได้อยู่พักทุก30 เมตรทีมไพโอเนียร์ไปไหนแล้วไม่รู้
ทีมไพโอเนียร์ไปไหนแล้วไม่รู้ เราขอเป็นทีมหอยทากนะคะ ไปช้าๆ แต่ว่าไม่เดินถอยหลังก็โอเคละ เหนื่อยไหมคะ ได้อยู่ เรื่อยๆนะ เรื่อยๆ ไปตามเพจที่เรามี เมื่อผ่านจุดที่เดินขึ้นแบบชันๆมาได้ เราก็จะมาถึง Forcella Lavaredo นะคะ เป็นแลนด์มาร์คจุดหนึ่งที่จะมาถ่ายรูปเทเซเม่ได้ อันนี้จะเป็นแบบเอียงข้างนิดๆ แต่ก็เห็นยอดเขาแยกเป็น 3 ยอดค่ะ ชื่อของ Tresemme di Lavaredo ก็แปลตรงตัวได้เลยว่ายอดเขา 3 ยอดแห่ง Lavaredo ค่ะ เห็นเรฟูจิโอตรงนู้นไหมคะ ทางขวาเล็กๆตรงนั้น ทางมันจะไม่ชันเท่าตอนขึ้นมาแล้วล่ะ ค่อนข้างเป็นที่ราบหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นจุดเช็คพอยท์ที่ทุกคนมาก่อน จากจุดนี้ถ้าจะเดินไปให้ถึง Rifugio Locatelli ที่เป็นจุดกึ่งกลางของเทรลอันนี้นะคะ ก็จะเดินอีกประมาณ 2 กิโลเมตร และเดินมาจากจุดก่อนหน้าไม่ไกลเราก็จะเห็นภูเขาแยกเป็น 3 ลูกแล้วนะคะ ชื่อของเขาก็ตามที่ขึ้นให้ในภาพเลยนะ ใครอยากชาเลนจ์มันจะมีทางข้างบนที่แคบๆด้วยค่ะ เราเลือกทางกว้างเสมอนะคะ เวลาเลือกทางเดิน จะง่ายกว่า ลืมบอกแผนเราไปอีกอย่างหนึ่งค่ะ ปกติเวลาเราเดินไปถึง Rifugio Locatelli แล้วเนี่ยที่มันจะมีทางขึ้นไปถ้ำเพื่อถ่ายรูปวิวไอคอนิกเป็นรูปเทเซเม่จากถ้ำแล้วเนี่ยเราจะเลือกเดินกลับทางเดิม หรือว่าเราจะเลือกเดินวนล้อมรอบภูเขาเทเซเม่ไปถึงที่จอดรถก็ได้เหมือนกันนะคะ จากการหาข้อมูลวันนี้เราจะเลือกเดินย้อนกลับทางเดิมนะคะ เพราะว่ามันจะเดินง่ายกว่า แล้วก็ระยะทางจะสั้นกว่าเล็กน้อยประมาณสัก1 กิโลเมตร ใกล้ถึงจุดครึ่งทางก็คือจุดเรฟูจิโอนั้นนะคะ มีร้านอาหาร มีห้องน้ำ ถ้ำค่ะทุกคน ถ้ำอยู่แถวไหน บ้านอยู่นี่ ถ้ำอยู่ข้างบนนู้นจุดหมายสุดๆของเรา อยากไปให้ถึงค่ะ สู้ตาย เดี๋ยวพอถึง Rifugio ก็คือเรามาครึ่งทางแล้วนะคะ เราก็จะได้พักเข้าห้องน้ำทานอาหาร ทานน้ำอะไรกันให้เต็มที่ แต่พอเดินมาถึงจริงก็เกิดความผิดแผนค่ะ Rifugio ยังไม่เปิดเลย ตอนนี้ปลายเดือนมิถุนาแล้วนะ ก็แปลกใจเหมือนกันว่าทำไมเขายังไม่เปิด ปรากฏว่าวันนี้ที่เรฟูจิโอไม่มีอาหารขายไม่มีเปิด ห้องน้ำมีอยู่ตรงไหนสักแห่งหนึ่งค่ะ แล้วคนก็เยอะมาก โชคดีเราพกแอปเปิ้ลพกขนมช็อกโกแลตอะไรอย่างเงี้ยมาบ้างประทัง น้ำอาจจะเอามาน้อยไปหน่อยนึง น้ำใกล้หมดละวันนี้อากาศดีค่ะ มีเมฆน้อยๆสวย พอเมฆไม่มีอากาศก็เลยค่อนข้างร้อนค่ะ ถือว่าเราเอาน้ำมากันคนละเกือบ1 ลิตรเนี่ยน้อยไปหน่อยสำหรับวันนี้ครึ่งวันเกือบเต็มวันอะเราพักขานั่งทานขนมทานน้ำกันแป๊บหนึ่งแล้วก็ไปดูวิวทะเลสาบสวยๆตรงนี้ที่เราเจอนะคะอยู่ข้างๆเรฟูจิโอเลยแล้วก็เดี๋ยวเราจะขึ้นไปมุมถ่ายภาพสำคัญของเทรเซเม่อีกที่หนึ่ง ๆ ส่วนจุดหมายต่อไปก็จะเป็นถ้ำนะ ขึ้นไปตรงนู้นถ้ำ การเดินไปที่ถ้ำเนี่ยก็จะเป็นชาเลนจ์สุดท้ายของเรานะคะ เพราะว่ามันเป็นถึงแม้ระยะทางไม่ได้ไกลแต่มันเป็นจุดที่ชันที่สุดในเส้นทางการเดินของเราวันนี้ค่ะ เราเดินขึ้นมาสูงเนี่ยวิวมันก็จะได้เป็นวิวที่แบบพาโนรามามากขึ้นนะคะ เราเกือบจะถึงถ้ำละเหลืออีกสักประมาณ20 เมตรได้ พ
ทางตรงนี้เนี่ยเป็นจุดวัดใจนะคะตะกี้เห็นคนลื่นตรงเนี้ยประมาณ 2-3 คน เราก็เลยยืนตัดสินใจกันดูอยู่พักหนึ่ง มีทางช่วงสุดท้ายที่มัน ดูชันมากเลยค่ะ ขอตัดใจ ส่งตัวแทนไป2 คนละ คนหนึ่งรองเท้าเปิดไปข้างหนึ่งด้วยนะ ไม่มีพื้นสุดยอดความสามารถ ส่วนเรา ยอมแพ้ เป็นทางตรงนี้ เป็นมนุษย์นักล้มด้วย นักหกล้มในตำนาน ยอมแพ้ตรงนี้ตอนลงอ่ะน่ากลัวอยู่ ไม่ทันขาดคำนะคะ เราก็ลื่นล้มลงไปก้นจำเบ้าระหว่างเดินลงไป1 ที แต่ไม่ต้องห่วงนะคะ ไม่เป็นอะไรมาก โอเคค่ะว้าวสวยค่ะไหนนะ โอ้โห ความชิลมันช่างแตกต่างนะคะ ขอบคุณสำหรับทีมนี้ที่นำภาพสวยๆมาฝากเราจากถ้ำนะคะ จังหวะที่ทีมนี้เขาเดินออกมาหน้าถ้ำเนี่ย เราที่เกือบจะถึงแล้วเราก็จะตะโกนบอกว่าเราจะลงแล้วนะ แต่ว่าเขาก็ไม่ได้ยินเรานี่มองจากในวิดีโอก็เห็นแล้วว่าเขามองไม่เห็นเรานะคะ เราตุยอยู่แถวๆเนินตรงนี้เขียวๆ ข้างบนคือตบตีแย่งชิง ผู้ประสบภัยรองเท้าเบิร์นแต่ขึ้นไปถึงถ้ำนะคะ ขอบอก มียก เดี๋ยวค่อยมาโชว์ข้างล่าง ค่อยตะกี้พี่ก้นจำเบ้าไป1 ที ข้างบนคือผ่านการแข่งขันสูงเดอะเฟสได้แล้ว สบายมากเก่งมากวัน นี่ นี้ขาแข็งแรงค่ะ รองเท้าไฮกิ้งของสเก็ตเชอร์ดีนะคะ มีข้างเดียวก็ยังเกาะ ไหนยก หายไปแล้ว1 ค่ะ ข้างก็ดี มีข้างเดียวก็ยังเดินขึ้นไปได้ สุดยอด ถือว่าเราพิชิตเทรเซเม่ได้โดยไม่มีใครตุยนะคะ แต่ว่ามีรองเท้าตุยเป็น1 ข้าง เดี๋ยวเราถ่ายรูปเป็นที่ระลึกครบทีมตรงนี้นิดนึงแล้วเดี๋ยวเราก็จะกลับแล้วค่ะ เราตัดสินใจกลับทางเดิมนะคะบายบายเทรเซเม่สวยมาก สวยมากวันนี้ ตอนบ่ายมีเมฆก็สวยอีกแบบ เราว่าความสวยงามของเทรเซเม่มันไม่ใช่แค่ภูเขา3 ลูกนี้หรอกค่ะ มันคือความสวยงามที่เกิดขึ้นระหว่างเส้นทาง การความพยายามของเราทั้งก่อนที่เราจะต้องฝึกเทรนนิ่งตัวเอง ความพยายามระหว่างเดิน แล้วมันก็เลยทำให้เรารู้สึกเหมือนประสบความสำเร็จอะไรบางอย่างชนะใจตัวเองหรือได้พิชิตอะไรสักอย่างที่เทรเซเม่แห่งนี้ ทำสำเร็จแล้วนะคะ สวยมาก ถ้าใครแบบมีกำลังมาตั้งแต่ตอนยังอายุไม่เยอะ สวยมากจริง เดี๋ยวแพนให้ดู1 รอบ เราใกล้ถึงตรงที่จอดรถแล้วค่ะ สวยมากเทรเซเม่บายบาย นี่คือเทรเซเม่นะคะ แต่เราเดินอ้อมรอบมันเลยบายบายเทรเซเม่ เราเชื่อว่าวันนี้ก็จะเป็นอีกวันหนึ่งที่จะอยู่ในความทรงจำดีๆของเราไปอีกนานเลยล่ะค่ะ เดี๋ยวเรากลับไปพักผ่อนที่พักกันนิดนึงนะคะ ไปล้างหน้าล้างตาแล้วเดี๋ยวตอนเย็นค่อยออกไปหาอาหารทานเที่ยวในเมืองอีกเมืองหนึ่งเบาๆ เรากำลังเดินทางไปเมืองออรอนโซชื่อเหมือนเนฟูติโอออรอนโซที่เราไปจอดรถวันนี้ค่ะ น่าจะเป็นเมืองใหญ่ที่สุด ถ้าใครดูรีวิวหรือหาข้อมูลแล้วอาจจะไม่ค่อยได้เจอกับเมืองออรอนโซเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าเรา
กด Google Map แล้วเราก็ไปเห็นว่าเอ้ยเมืองนี้เมืองอะไรทำไมมีทะเลสาบดูสวยงามนะคะ กับมีของเล่นที่เป็นเหมือนโคสเตอร์ลงจากเขาที่ชื่อว่าฟันบ๊อบอยู่ที่เมืองนี้ด้วยเราก็เลยสนใจแล้วก็อยากจะมาที่เมืองนี้แต่ว่าวันนี้เราไม่ได้เล่นฟันบ๊อบนะคะค่อนข้างเหนื่อยจากเทรซาเม่เยอะละเดี๋ยวเรามาหาอาหารเย็นอร่อยๆทานกันด้วยความที่เมืองนี้ไม่ได้พลุกพล่านนะคะนักท่องเที่ยวก็ไม่ได้นิยมเท่าไหร่ที่จอดก็เลยหาง่ายแล้วที่จอดตรงนี้ก็ฟรีด้วยแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปหาทะเลสาบแสนสวยที่เราเห็นใน Google Map กันเจอทางลงถามคนที่เขาล้างรถชาวบ้านนะคะเขาบอกว่าลงไปดูทะเลสาบสิวันนี้อากาศดีด้วยทะเลสาบแห่งนี้มีชื่อว่าซานตาแคทเธอรีนานะคะเป็นแบบแมนเมดอีกเหมือนกันคือคนสร้างขึ้นเพราะว่าเกิดจากการสร้างเขื่อนมากั้นแม่น้ำเนาะในฤดูร้อนทะเลสาบแห่งนี้ก็จะเป็นแหล่งกิจกรรมทางน้ำค่ะมีการแข่งเรือมีปั่นจักรยานอะไรกันแล้วก็จริงๆแล้วเขาบอกว่าที่นี่ก็สามารถชมวิวมองเห็นยอดเขาเทรซาเม่ด้วยแต่วันนี้เราพลาดนะมองไม่เห็นไม่รู้มันอยู่มุมไหนเหมือนกันเมืองนี้ก็ถือเป็น hidden gem ได้นะคะเพราะเขาบอกว่าส่วนมากแล้วก็จะมีแต่นักท่องเที่ยวชาวอิตาลีที่รู้จักเมืองนี้ถ้าใครจะมาเที่ยวเทรซาเม่เมืองนี้ก็ดูเป็นช้อยส์นึงนะคะเขาบอกว่าที่พักก็ยังถูกกว่าเมืองอื่นๆรอบป้ายร้านเราอยู่ทางนี้นะคะ Antigua Ristorante เปิดใช่ไหมนอกจากทะเลสาบจะเป็น hidden gem แล้วร้านอาหารเราก็เป็นร้านลับเหมือนกันนะคะอ๋ออยู่ใกล้ที่จอดรถโถนี่ Google Map ไม่รู้อีกแล้ว เมืองเล็กลงบันไดค่ะเราจะไปกินเจลาโต้ไหมเดี๋ยวลองดูอีกทีไปร้านน่ารักจังร้านให้ฟิลเหมือนเข้าไปในบ้านโบราณนะคะแล้วก็ตกแต่งได้น่ารักแถมคนที่ให้บริการทำอาหารเนี่ยก็เป็นพ่อแม่ลูกเป็นครอบครัวด้วยค่ะการบริการกับทำอาหารก็เลยอาจจะช้านิดนึงนะคะเพราะมีอยู่แค่3คนเราก็ต้องอดทนรอหน่อยราคาก็ดีมากด้วยค่ะพิซซ่าไม่ถึง10ยูโรอ่ะอย่างมาร์การิต้า 6.3 ยูโรตอนสั่งนึกว่ามันเป็นคาโซนี่ค่ะแต่ว่ามันเป็นพิซซ่าเหมือนกันนะเป็นพิซซ่าที่มีตอนแรกนึกว่ามีชีสอย่างเดียวแต่นี่มันมีแฮมด้วยแล้วก็มีครีมในถั่วพิซซ่าชิโอน่าจะเป็นชีสเหมือนกันแหละขาวๆอันนี้เป็นพิซซ่าคลุกแฮมพิซซ่าร้านนี้อร่อยนะคะราคาถูกแต่ว่าเรากินไม่หมดจริงๆเพราะว่าเราเริ่มไม่ไหวกับแฮมชีสอะไรพวกนี้แล้วเราก็ต้องขอโทษเจ้าของร้านเขาไปด้วยนะเพราะว่าบอกเขาว่าอาหารเขาไม่ได้ผิดปกตินะแต่ว่าเราอิ่มจริงๆเราต้องมาหาของหวานตัดเลี่ยนชีสกันนิดนึงนะคะHave a look around. Video. Video. Can I? Oh, look yummy. I like two flavor too. A cup, please. Noxiola. And so I would prefer yogurt. So big แก้วใหญ่มากถูกมาก203 ยูโรได้ช้อนใช่ Thank you Look so yummy ขอจ่ายยังไอติมที่นี่ให้สกู๊ปใหญ่มากนะคะแล้วก็ถ้วยละ3 ยูโรสำหรับ2รสถูกมากด้วยแต่ปรากฏว่าพอตอนจ่ายเงินมีเซอร์ไพรส์หนักอีกค่ะเขาพยายามพูดภาษาอิตาเลียนอะไรกับเราสักอย่างลูกก็เลยต้องใช้ Google Translate เขาใจดีมากค่ะเขาคิดเงินเท่ากับไอศครีมอันเดียวอ่ะก็คือ2ถ้วยนี้3 ยูโรต้องมานะคะทุกคนเขาคงแบบเห็นเราถ่ายวิดีโอด้วยเป็นนักท่องเที่ยวเหมือนหลงมาเขาใจดีมากเลย2ถ้วย3 ยูโรถูกมาก2ถ้วย100อร่อยด้วยอร่อยด้วยก้อนใหญ่มากด้วยอย่าลืมมากินนะคะ Gelateria and Artigianali di Ambrose เมืองออรันโซ
ร้านพิซซ่าก็ดีนะจริงๆแล้วก็น่ารัก เหมือนคนน่ารักเนาะ เมืองนี้คนน่ารักอาจจะแบบไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวมากนะค่ะแต่ก็ไม่ไกลจากมิสซูรินาเนี่ยตึกนี้สรุปแล้วมันเหมือนเป็นตึกร้างเลยอ่ะเพราะว่าเมื่อตอนกลางคืนมันก็ไม่มีเปิดไฟนะนี่คือตึกที่อยู่ปลายทะเลสาบมิสซูรินาที่เราเห็น แต่ก่อนเข้าใจว่ามันคือโรงแรมที่เราพักนี่แหละชื่อแต่ปรากฏมันก็ไม่ใช่ค่ะอาคารสีเหลืองที่เรามักจะเห็นในรูปทะเลสาบมิสซูรินานะคะตอนแรกเราก็เข้าใจว่ามันเป็นโรงแรมแกรนด์โฮเทลมิสซูรินาที่เราพักแต่ปรากฏว่าพอจริงๆแล้วมันไม่ใช่นะอันนี้เนี่ยเป็นโรงพยาบาลเก่าค่ะด้วยความที่อากาศริมทะเลสาบมิสซูรินาเขาบอกเป็นอากาศที่ดีและอยู่ในพื้นที่สูงมันเหมาะกับรักษาโรคทางเดินหายใจโรงพยาบาลนี้ก็เลยเป็นโรงพยาบาลเฉพาะทางสำหรับเด็กที่เป็นโรคทางเดินหายใจค่ะแต่ดูเหมือนตอนนี้เนี่ยตั้งแต่ปี 2022 มันเขาก็ต้องปิดทำการไปแล้วกลับมาถึงค่ำพอดีที่จอดรถโรงแรมเต็มนะคะแต่เขาบอกว่าให้จอดตรงลานนี้ข้างหน้าได้ปกติก็คือ8 โมงถึง 2 ทุ่มจะจอดได้แค่120 นาทีแต่หลัง 2 ทุ่มก็คือจอดได้ฟรีเลยปกติถ้าเพื่อนๆเห็นป้ายแบบนี้แล้วเพื่อนๆต้องการจอดฟรี120 นาทีเพื่อนๆจะต้องไปซื้อแผ่นป้ายที่เรียกว่าเป็น parking disc หรือว่า disco orario ในภาษาอิตาลีนะคะเพื่อมาตั้งเวลาแล้ววางไว้หน้ารถตรงนี้เราก็ไม่มีหรอกนะ parking disc แต่ว่าเราเป็นการจอดนอกเวลา8 โมงถึง 2 ทุ่มเราก็เลยไม่ต้องตั้งเวลาไว้ก็ได้ค่ะแต่พรุ่งนี้ก่อน8 โมงจะต้องมาเลื่อนรถออกก่อนรุณสวัสดิ์สำหรับเช้าวันที่ 6 ของทริปเรานะคะวันนี้เนี่ยเราจะเป็นวันเก็บตกส่งท้ายกับโดโลไมต์กันแล้วนะเราจะขับรถจากโดโลไมต์ฝั่งตะวันออกเนี่ยค่ะข้ามกลับไปตะวันตกอีกครั้งหนึ่งแต่ว่าวันนี้เราถนนที่ปิดเมื่อตอนขาเราข้ามฝั่งจากตะวันตกมาตะวันออกเนี่ยที่มันปิดไปเนี่ยเราจะได้ขับผ่านเขาแล้วนะเขาเปิดทำการแล้วเราก็เลยจะขับไปยังทางที่เรายังไม่ได้ผ่านนิดนึงนะคะคราวที่แล้วก็จะไปกระเช้าอีกที่นึงที่เป็นกระเช้าที่เท่เก๋ไม่ซ้ำใครเลยที่ในฝั่งตะวันตกนะคะเดี๋ยวตามไปดูกันเริ่มต้นจากการขับจากโรงแรมนะคะไปยัง Passo Falzarego ที่คราวที่แล้วปิดไปเรามาแวะ Passo Falzarego นะคะเป็นที่ที่ปิดไปเมื่อคราวที่แล้วขามาตอนแรกเราจะมาพาสเนี่ยมาขากลับแทนแปลกดีค่ะของฝากที่นี่เขาขายลวดหนามเราก็ไม่รู้เป็นของจริงของปลอมเนาะแล้วก็มีไกด์บุ๊กเล่มนี้มันก็จะพูดถึงเรื่องแบบเหมือนลวดหนามสงครามที่เหมือนแถบนี้คงจะเป็นที่แบบมีลุยกันเยอะๆตอนสงครามแล้วกลายมาเป็นของฝากได้ถาม ChatGPT มาว่าตรงนี้มันคือมีส่วนสำคัญยังไงกับสงครามก็คือสรุปก็คือมันตรงนี้เป็นด่านสำคัญที่เขารบกันดุเดือดพอสมควรค่ะในช่วงสงครามโลกครั้งที่1อิตาลีกับอิตาลีรบกับออสเตรียฮังการีเขาเลยมีของฝากเป็นแบบเกี่ยวกับสงครามด้วย ChatGPT ยังบอกอีกว่าถ้าเราขึ้นกระเช้าไปยังยอดเขาตรงเนี้ยเราจะสามารถเข้าไปชมอุโมงค์นะคะเป็นอุโมงค์ที่ทหารอิตาลีเนี่ยสร้างขึ้นในสมัยสงครามที่รบกับออสเตรียฮังการีเป็นอุโมงค์ที่เอาไว้ไปวางระเบิดใต้ฐานที่มั่นของศัตรูเราตั้ง Google Map นะคะขับออกจากPasso Falzarego จะมุ่งหน้าไปกระเช้าของ Sassuolo เราก็ขับไปตามทางที่ Google บอกเลยนะคะมันก็เลือกทางที่สั้นที่สุดมาให้เรา 40.6 กิโลเมตรใช้เวลา1 ชั่วโมง 4 นาทีแต่ปรากฏว่ามันไม่ใช่ทั้งทางตอนเหนือหรือทางตอนใต้ที่เราเคยโชว์แมปตอนเราขับข้ามมาครั้งแรกอันนี้ก็จะได้ไปผ่านที่ใหม่อีกนะคะมีทั้งจุดแลนด์มาร์คที่รู้จักชื่อบ้างไม่รู้จักชื่อบ้างแต่ก็ทำให้เราได้พบเส้นทางใหม่แล้วก็วิวแบบใหม่ที่ไม่เหมือนตอนขามาค่ะวันนี้เราก็ชิลๆนะคะตรงไหนสวยก็จอดแวะถ่ายได้ตรงนี้เรามาหาชื่อเจอภายหลังใน Google Map นะคะว่าชื่อนี้มันเป็นจุดที่อยู่ใน Passo Sella นะ
และสามารถมองเห็นวิวได้แบบ360องศาเลยนะคะ จุดจอดแวะสวยๆเนี่ยมีทั่วไปเลยนะคะ ในเส้นทางที่เราผ่านมาเผื่อเวลาสำหรับแวะถ่ายรูปด้วยเวลาขับไปเพราะมันวิวสวยเยอะจริงออกจากพาโซเซล่านิดเดียวก็จะไปถึงจุดที่เป็นจุดขึ้นกระเช้าขึ้นไปดูแซสโซลุงโกแล้วค่ะ ๆเรามาแวะอีกจุดที่มีกระเช้าแบบเอกลักษณ์นะคะซัสโซลุงโก เวลาเพื่อนๆตั้งใน Google Map ตั้งจุดเนี่ยตามชื่อที่เราขึ้นให้ได้เลยนะคะ ถึงจะมาถึงจุดขึ้นกระเช้า เห็นไหมคะว่ากระเช้าที่แซสโซลุงโกมันรูปทรงเป็นเอกลักษณ์มากเลยเนาะก็คือมันเป็นกระเช้ายืนนะคะ ไม่มีที่นั่งภายในแล้วก็เข้าไปได้แค่อย่างมากสุด2คนเท่านั้นเขาบอกว่าลักษณะนี้เป็นลักษณะกระเช้าแบบโบราณค่ะซึ่งหาได้ยากแล้วในยุโรปที่อื่นๆแต่ที่นี่เขายังอนุรักษ์เอาไว้การขึ้นลงกระเช้าอันนี้เนี่ยก็ต้องใช้ทักษะการกระโดดหน่อยนะคะจะแบบลังเลไม่ได้เลยนะกระเช้านี้ฝรั่งก็มีชื่อเล่นให้เขาด้วยนะคะเรียกว่า coffin lift coffin ที่แปลว่าโลงศพมันก็รูปร่างเหมือนอยู่ค่ะชื่อก็เลยไม่ค่อยเป็นมงคลเท่าไหร่เราเคยดูรีวิวแล้วก็มันก็ตื่นเต้นเหมือนกันนะเพราะมันมีแบบสมมติกระเช้ามันขึ้นไปแล้วไปหยุดค้างอ่ะมันก็จะค่อนข้างแกว่งเยอะเพราะมันกระเช้าอันเล็กแล้วก็ถ้าเราแบบเคลื่อนที่ในกระเช้าอะไรเงี้ยมันก็จะแกว่งหน่อยวันนี้เราตัดสินใจไม่ได้ขึ้นเคเบิลคลาสที่นี่นะคะราคาตั๋วไปกลับอยู่ประมาณ25 ยูโรถ้าใครอยากมาขึ้นเนี่ยสามารถใช้โดโลมิติซูเปอร์ซัมเมอร์พาสมาขึ้นได้ด้วยนะเราเห็นมีคนที่รีวิวขึ้น3กระเช้าในวันเดียวเหมือนกันแต่มันก็จะแน่นหน่อยทั้งอัลเพดิซูซีเซเชดาแล้วก็แซสโซลุงโกใกล้ๆกับที่ขึ้นกระเช้าแซสโซลุงโกค่ะพอขับเข้าไปก็รู้สึกว่าดีเหมือนกันนะมันดูเหมือนเป็นกระท่อมปลายนาก็คือเป็นกระท่อมที่อยู่ท่ามกลางทุ่งหญ้าแล้วมีดอกไม้เยอะเลยตอนนี้เป็นร้านเล็กร้านเล็กร้านลับ คนเต็มเลยนะคะ ไม่รู้จะบรรยายยังไงค่ะแต่มันรู้สึกกินแล้วสุขภาพดี มาอิตาลีเนี่ยแต่ละร้านเขามักจะมีเครื่องดื่มที่เขาแนะนำเป็นเอกลักษณ์และมักจะใส่สมุนไพรเข้าไปค่ะระหว่างที่รออาหารเราก็สามารถไปสำรวจทุ่งของเขาได้นะคะฮัลโหล เป็นร้านที่ให้บรรยากาศเหมือนได้มากินข้าวในฟาร์มเฮาส์เลยในบ้านเกษตรกรจริงน้องรับแขกด้วยนะ เมนูนี้จะเป็นเมนูที่ทุกโต๊ะเขาสั่งกันนะคะเป็นดัมปลิ้งลูกกลมๆเราเลยต้องชิมด้วยปั้นรวมกันมาแล้ว มันเหมือนมีเบดครัมป์เนาะเนี่ยมีขนมปังสรุปรสชาติอาหารนะคะก็จะเป็นแนวธรรมชาติกินแล้วสุขภาพดีอะไรอย่างนี้นะคะแต่ว่าเทควิวเอาละกันนะรสชาติอาจจะไม่สะใจคนไทยเท่าไหร่วันนี้เดี๋ยวเราจะจบคลิปนี้ก่อนนะคะตอนหน้าเราจะพาคุณขับรถไปเมืองโบซาโนเป็นเมืองสุดท้ายก็ได้ที่เราจะไปซื้อของฝากที่เป็นแบรนด์ขนมโด่งดังของโดโลไมต์เลยนะนั่นก็คือเวเฟอร์ล็อกเกอร์นะคะปีนี้เขาฉลองครบ100 ปีเราจะตามไปถึงโรงงานล็อกเกอร์เลยและทางที่จะขับไปโรงงานล็อกเกอร์เนี่ยก็เป็นจุดเริ่มต้นของความวุ่นวายหายนะที่จะเกิดขึ้นกับเราในตอนต่อไปหลายสิ่งหลายอย่างมากค่ะตามมาชมประสบการณ์ที่ต้องแก้ปัญหาประสบการณ์ที่ทำให้เราเติบโตจากการท่องเที่ยวได้ต่อนะแต่ว่าเราก็ยังไม่พลาดที่จะเก็บภาพสวยๆนะเรายังพาไปเที่ยวโบซาโนพาไปเที่ยวเมืองเทรนโตไปเลคโคโมกันก่อนแล้วถึงจะเดินทางกลับไทยด้วยความวุ่นวายและคิดถึงบ้านน่าดูค่ะติดตาม JP on the Go ตอนหน้ากันด้วยนะคะสวัสดีค่ะ